Ay, no. Oh, por Dios. Es que siempre la anda viendo. En serio me asusté. No, ya está traumada. Lom se obsesionó fuerte, ¿no? ¿Por qué hace eso? ¿Por qué quiere eso? Wow. Ya le llegó el chisme. Sí tiene una mentira por ahí. La convence al final. No pude evitarlo, El que juega con fuego se quema. pero aquí es con agua. Se ahoga. Hola, personitas diversas. Bienvenidas a Mi Mundo Diverso. Hoy reaccionaremos al capítulo 2 de Agua. Entonces, no perdamos más tiempo y vayamos a verlo. Lights, camera, action. เป็นลูกผู้หญิงทำอะไรไม่เป็นเนี่ย El capítulo anterior อะไร estuvo ที่มันต้องใช้ muy ความรู้ใช้ส bueno. มองอะปล่อยลูกผู้ Sí, fue un gran inicio, la verdad, de esta serie. Nos dieron mucho contexto, mucha información. De hecho, yo pensé que ya íbamos a ver el 3. En realidad, Y todavía ni lo suben. es que pasaron tantas cosas que uno dice, no, ya van más capítulos, pero no. ¿Sabes qué? Nos dejaron tan bien, tan satisfechas con el contenido del primer capítulo. คอยรายงานแบบตรงไปตรงมานี่แหละคนระดานี่เขาทำงานนานยังอ่ะก็จะไปรู้เรื่องของเขาทำไมลมอยากจีบเขาอ่ะคนนี้จีบไม่ได้ เดี๋ยว Está prohibido. Qué hermosa se ve Enfa, ¿eh? Un traje. Sí, le lucen mucho los trajes. Le luce mucho ser jefa. Sí. วันนี้แขกเยอะจริงๆนี่ขนาดกำลังจะเข้าช่วงโลซีซั่นนะน้องระดาเป็นไงบ้างอ่ะควบทั้งกะกลางวันกลางคืนไหวไหม Está trabajando mucho. นั่นไง Sí. บอกให้เข้ากะกลางคืนวันอื่นก็ไม่ยอม Se quedó dormida. บอสเลย Ay, no. Oh, por Dios. Justo tenía que ser el momento en que estaba la jefa ahí. Es que siempre la anda viendo. En serio me asusté. ชลดา ¿Cómo se logra dormir parada, verdad? คุณชลดา No, ya está traumada. ตั้งระบบอัตโนมัติไว้หรือไง Parece un robot. Oye, en serio, las personas que trabajan en un hotel quedarán así de traumadas. Si trabajan tanto, sí. Wow. บอสเล็ก คุณเป็นพนักงานต้อน Pobrecita. รับ มาแอบยืนหลับ คิดว่าเหมาะสมไหม Oh. ฉันแค่อย่าบอกนะว่าเผลอหลับไม่รู้ตัว คุณดูแลความเรียบร้อยทางนี้ ค่ะ บอสเล็ก ส่วนคุณ มากับฉัน Uy. Pasó. La va a despedir. Despido automático. Despido directo. Ujú. Pues es lo mismo, ¿no? Oh, oh. Y ella sabía que se tenía que estar cuidando. บอสคะ บอสฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะ ถ้าจะไม่ทำพลาดแล้วฉันสัญญาอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ นะคะบอส Es long. คะ ไปนั่งเฉยๆตรงนั้น นั่งเฉยๆทำไมอะคะ ทำตามที่ฉันสั่งก็พอ แต่คำสั่งที่บอสสั่งมาเนี่ยมันไม่มีเหตุผลเลยนะคะ Oh, เป็นเจ้า oh. นายก็ต้องมีเหตุผลที่จะสั่งลูกน้องพอสิคะ La anda สรุป buscando. แล้ว Ujú. บอสจะให้ฉันมาอยู่ในห้องนี้2 คนทำไมคะ Oh, por Dios.
No, Lom. O sea, No es con ella. Lom se obsesionó fuerte, ¿no? Es que le gustó. Ujú. Oh, Bueno, oh. pero a quién no, ¿verdad? ¿Cómo Sí. culparla? La hada es muy hermosa. Ujú. No está ahí. Qué nervios. สรุปพี่ชอบคุณชลดาใช่ปะ เมื่อกี้พี่ก็บอกลงไปแล้วไง แต่ถ้าพี่ไม่ชอบ พี่พาเขาหนีทำไม พี่ตั้งใจ ¿Por พา qué เขาห me นี la หรือเปล่า estás ocultando? ดื่มไปหลายแก้วแล้วใช่ไหมเนี่ย กลับไปพักที่ห้องไป แล้วพี่จะบอกอะไรให้อย่างหนึงถ้าไม่อยากให้ชีวิตตัวเองวุ่นวายเนี่ยอยู่ไกลๆเข้าไว้ บอสเล็กคะ Uy. เข็มชลดานี่ พี่น้ำอยู่ไหนเนี่ย พี่มีงานจะต้องทำอ่ะ แค่นี้ก่อนนะ พี่คุณ ไม่เห็นเหรอว่าฉันคุยโทรศัพท์อยู่อะ ¿Por qué se va a complicar su vida? คุณไม่เห็นฉันเลยคะ ฉันเพิ่งโผล่หน้ามานี่ไง ฉันไม่เข้าใจว่าคุณจะให้ฉันมาอยู่ในห้องประชุมนี่ทำไมคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยฉันขอตัวลงไปข้างล่างนะคะ พอดีว่าพี่นุชบอกว่าคุณวายุมาหาฉันนะคะ Oh, oh. ไปทำไม ก็พี่นุชบอกว่าคุณวายุมาหาฉันค่ะ เราจะลงไปทำไม ก็ไปดูแลเรื่องห้องพักไงคะ ¿Es su trabajo? ฉันบอกคุณไว้ดีแล้วว่าให้จัดการเรื่องห้อง ไม่ต้องไป ฉันบอกแล้วค่ะ แต่ Pero พี่นุช ¿por ก็ยัง qué? ยืนยันว่าคุณวายุอยากเจอฉัน คุณวายุเป็นแขกของโรงแรมที่นี่นะคะแถมยังเป็นน้องเล็กของบอสอีก ฉันไม่อยากโดนว่าบกพร่องในหน้าที่นะคะ ขอตัว Ujú. นะคะบอส นั่งนี่ Oh. นั่งอยู่ตรงนี้ ให้เงียบที่สุด เดี๋ยวฉันมาฉันมีงานให้คุณต้องท แต่บอสเล็กครับ ำถ้าคุณขัดคำสั่งฉันอีกครั้งแล้วก็ ฉันไล่คุณออกแน่ ต่อให้คุณจะขู่หรือว่าคุณจะฟ้องฉันให้ฉันไล่คุณออกโดยไม่เป็นธรรมเนี่ย ฉันก็ไม่กลัว Está muy enojada. ¿Por qué no admite que le gusta y ya Lom no se metería más? Porque ni ella sabe, creo. Entonces, ¿por qué se la ขอ oculta? งน้องนะสิก็ดี Es que quién เก็บ sabe. ฉันไว้ใกล้ๆนานๆเลยนะคะบอสเล็ก No creo que sea posesiva con la hermana. Bueno, con la prima. Ujú. Más bien es con ella. Pero como ella conoce cómo es Lom de coqueta, y como te digo, creo que ella no sabe que le gusta. Sí, pero es que dice ahí, Cholada piensa que es porque ella es posesiva con la Ujú. prima, pero no. Es con ella. Con ella. Uy, Se se, le fue. Se durmió. Con อะไร แปลกที่ก็ยังรับได้เนาะ Ujú. Porque está trabajando 2 turnos. ¿Por qué trabajará 2 turnos? ¿Quiere estar como cerca de ella o de Lom? Yo digo que de ella. Y es que en la noche es cuando está más la jefa. Porque en el día creo que ella sale más. Lom es la que está de noche ahorita. Ah, bueno, sí. ¿Te acuerdas que se había como cambiado de turno porque quería ver a Lom? Oh, sí, cierto. Pero no es porque le guste, No, es para darle celos. para llegarle a ella. Ujú. Porque se dio cuenta cómo reaccionó en el capítulo anterior. Mm.
Date cuenta. Estamos muy pronto. Ahí vamos, ahí vamos. Esa mirada como costó que se quedara aquí, pero por fin lo logré. Parece que el Lom ya se durmió. Ay, no le puedo dejar la notita en otro lado. No, porque si no, no la iba a ver. Ujú. Tenía que ser en su frente. Personitas diversas, ¿qué tal esta serie? ¿Les va gustando? Cuéntenos. ถ้าตื่นแล้วก็กลับไปได้ไม่ต้องปลุกฉัน และบอกแม่บ้านมาทำความสะอาด อบโอโซนกันเชื้อราโซฟาด้วย คุณนอนน้ำลายยืด Oh. ฉันไม่สกปรกขนาดนั้นซะหน่อย O sea, la quedó viendo. Ujú.ฉันสกปรก Se va a vengar. Le apagó como el aire. Qué malvada. Oh, oh. Va a pensar algo มี que คน no เดียว es. ด้วยเหรอวะ Ay, no, y tras de eso está sudada. Las más chismosas. Tienen un grupo. ¿Te regó el chisme? Pero muy rápido. พี่นุชมาแต่เช้าเลยนะคะเนี่ย พี่มาดักรอเราสักพักแล้วค่ะ ดักรอ ดักรอทำไมอะคะ หรือว่าบอสเล็กแคนาดาทำอะไรอีก ใช่ค่ะ เกี่ยวกับบอสเล็ก แต่ไม่ใช่เรื่องงาน ถ้าไม่ใช่เรื่องงาน มันเรื่องอะไรอะคะ ตกลงได้กันยังคะ ขอโทษค่ะ คือนี่คนเขาลือกันไปขนาดนี้เลยเหรอคะ ไม่มีใครคิดว่าระดากับบอสเล็กจะอยู่ในห้องทำงาน คุยเรื่องงานเลยเหรอคะ น้องระดากับบอสเล็กออกจากห้องมาตอนตี 3 กว่าเลยนะคะ ขนาดพี่พยายามคิดว่าเป็นเรื่องงาน แต่พี่เองทำงานที่วาทินกรุ๊ปมาตั้งหลายปี นอกจากคุณพรีมพี่ก็ไม่เคยเห็นใครถูกเรียกไปคุยงานกลางดึกอย่างน้องระดาเลยค่ะ ไม่มีเลยเหรอคะ ไม่มีค่ะ แล้วก็ไม่มีพนักงานคนไหนกล้าต่อปากต่อคำกับบอสเล็กเลยไม่โดนไล่ออกอย่างน้องระดาด้วยค่ะแถม Es especial. บอสเล็กก็ยังยอมคุยกับน้องระดามากกว่า Muy ที่คุยกับใคร especial ด้วยค่ะ คือพี่นุชคะ พี่นุชฟังนะคะ ความ ตอนนี้พนักงานแทบทุกคนเชื่อว่าน้องระดากับบอสเล็กมีซัมติงกันแล้วค่ะ
ถึงน้องอธิบายอะไรไปตอนนี้พี่ว่าคงไม่มีใครฟังนะคะ ดูปากนะคะ impossible Ya el chisme está. อือหืออืม แต่ระดาก็ไม่ได้จะปฏิเสธอะไรนะคะ ¿Qué dice? หมายความว่ายังไงคะน้องระดา ตกลง เรื่องของน้องระดากับบอสเล็ก ¿Por qué? เหรอคะ ¿Por qué hace eso? ระดาเป็นผู้หญิงนะคะ Soy una dama. อายปากอะค่ะ Quiero si no pasó nada. เรื่องแบบนี้ให้บอสเล็กเขาเป็นคนตอบดีกว่านะคะ Lada. No. ¿Por qué quiere eso? No lo sé. Es parte de sus planes. Yo creo, ¿no? ตกลง กี่รอบนะคะ Muchas veces, muchas. No, ni una. ระดาไม่ทานแล้วก็ได้ค่ะ ไปทำงานกันดีกว่า ค่ะ ไปทำงานกันค่ะ Primero que no te lo va a contar. Si fuera verdad. Ajá. คุณพรีม ช่วงนี้พนักงานมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ตั้งแต่ฉันเข้าโรงแรมมาเนี่ย ฉันรู้สึกเหมือนพนักงานมองฉันแล้วก็หันไปคุยกัน เหมือนแอบคุยเรื่องฉันยังไงก็ไม่รู้ คงเป็นเพราะข่าวลือภายในโรงแรมอะค่ะ แต่ฉันไม่ทราบจริงๆนะคะว่าเริ่มต้นจากใคร ข่าวลือเรื่องอะไร Va muy rápido. Oh, บอส บอสเล็ก pobrecita. บอสเล็กเป็นอะไรไหมคะ ฉันไม่เป็นไร Ay, Lon. Otra vez tú. คุณลม Lo está acosando. ใช่ไหม Ujú. ไหนคุณพีมบอกว่าลมเช็คเอาท์ไปแล้วไง ทำไมถึงรู้เรื่องของลือนั่นนะ คุณลมเป็นตำรวจนะคะ แล้วก็รู้จักคนในโรงแรมเยอะด้วยอะข่าวน่าจะถึงหู บอสอยากให้ฉันจัดการแก้ข่าวเรื่องนี้ไหมคะ ไม่ต้องไง คุณก็รู้ว่าฉันไม่ชอบเสียเวลาอะไรกับเรื่องไร้สาระพวกนี้ ยิ่งเป็นข่าวลือมั่วๆเนี่ยปล่อยไปเถอะ เดี๋ยวคนก็ลืมอีกนะ แต่ Mm. เรื่องแบบนี้คนเขาไม่ค่อยลืมกันนะคะบอส Ella tampoco le importa. ครับ ถ้าใครอยากจะเสียเวลาเชื่ออะไรพวกนั้นก็ปล่อยเขาไปสิ ฉันไม่ Por Lon. Ujú, exacto. Para que se lo siga creyendo. Sí, Lon para que mantenga su distancia de Lada. Y Lada, pues, no sé qué trama. Planes, no sé. Ujú. ขอบคุณนะคะ อ้าวพักเที่ยงแล้วสองคนยังขยันตั้งใจทำงานกันอยู่เลยนะ สวัสดีค่ะบอสใหญ่ บอสใหญ่ สวัสดีค่ะ ไม่เจอบอสนานเลยค่ะ Gran วัน jefe. นี้บอสใหญ่มาทำอะไรเหรอคะ สงสัยว่าบอสใหญ่จะมาหาบอสเล็กใช่ไหมคะ บอสเล็กอยู่ที่ห้อง El papá ทำงานค่ะ เดี๋ยวว่าดีพาบอสใหญ่ Puede ไป ser, ¿verdad? เชิญด้าน แต่ นี้ได้ ว่า เลยค่ะ บอสเล็กออกไปข้างนอกค่ะ แต่ฉันจำได้ว่าบอสเล็กอยู่ที่ห้องทำงานนะ ไปข้างนอกจริงๆค่ะ เดี๋ยวโอเคพอก่อนสองคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนเลยเนาะเดี๋ยวก็ดีกันเดี๋ยวก็เถียงกัน คือวันเนี้ยฉันไม่ได้มาหาน้ำฉันมาหาหนูชื่อชลดาใช่ไหม ค่ะชลดาค่ะ Como que se le olvidó a ella, ¿verdad? Tuvo que leer el อ๋อ nombre. ตั้งใจมาหาชลดา นี่มันถึงเวลาทานข้าวเที่ยงแล้วเนาะน้ำยังปล่อยให้หนูทำงานงกๆอยู่เลย แบบนี้ใช้ไม่ได้เลยจริง Su papá es más relajado. Ujú, sí. ๆ มื้อเที่ยงเนี้ยไปทานข้าวกับพ่อสักมื้อหนึ่งนะพ่อมีหลายเรื่องอยากจะคุยด้วย Muy diferente, ¿verdad?
Pues hasta ahorita parece que sí. Porque dice, ¿cómo las mantienen trabajando? Le anda buscando. คุณชลดาไปไหน Solo por ella pregunta. Desde que se aprendió el nombre ya no la ha dejado. พอดี Ujú. ธิรดาสั่งมามีแต่เผ็ดๆทั้งนั้นเลยอะค่ะ ได้ดิ ทานด้วยกันแล้ว นี่ จะบอกให้นะ ไม่ได้อยู่ที่ทำงานแล้ว ไม่ต้องเรียกว่าบอสใหญ่ เรียกว่าพ่อเหมือนน้ำสิ ¿Por qué? ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ หนูคิดว่า หนูเรียกบอสใหญ่เหมือนเดิมน่าจะเหมาะสมกว่าค่ะ แต่หนูเป็นแฟนกับน้ำนี่ Wow. Ya le llegó el chisme. ไม่ใช่นะคะ คือหนูกับคุณอาโปเนี่ยเป็นแค่ลูกน้องกับเจ้านายกันเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องกลัวพ่อ พูดความจริงกับพ่อได้เลย เห็นพ่ออายุขนาดเนี้ย พ่อเป็นคนที่โอเพนเรื่องความรักนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ขอแค่อยู่สองคนรักกัน พ่อก็ยินดีแล้ว Es muy relajado él. Sí. Solo su hija salió así como súper aficionada al trabajo. Ujú. น้ำเขาเป็นคนบ้างานใช่ไหม Ujú. เอาแต่ทำงาน จนไม่มีเวลาให้กับหนู Pero es como que ella también se está ganando como เดี๋ยว su พ่อ lugar. จะคุยกับน้ำเอง ไม่ใช่เลยค่ะระดามองว่าการบ้างานไม่ใช่ข้อเสียเลยนะคะ ในทางกลับกันคนที่ตั้งใจทำงานทุ่มเท เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆด้วยซ้ำค่ะ เฮ้ยนี่คิดอย่างนี้จริงๆเหรอ ใช่ค่ะระดาเองก็ชอบทำงาน และถ้ายิ่งคนที่ระดาคบชอบทำงานเหมือนกันเนี่ยระดาจะซัพพอร์ตเขาเต็มที่เลยค่ะ Mm. พ่อไม่อยากจะเชื่อเลย มีคนที่เข้าใจน้ำแบบนี้ด้วย Esta es entonces. นี่ Ya no puede ser otra. ขอบคุณมากนะ ที่เข้ามาในชีวิตของลูกสาวพ่อ Le está saliendo el plan muy mal. พ่อพาพนักงานของน้ำมาทำอะไรนี่นะ ชวนหนูและดาเข้ามาทานข้าวไงเผอิญพ่ออยากรู้จัก คนที่น้ำกำลังคบอยู่ Entonces él ya la acepta como nuera. Ujú. น้ำไม่ได้เป็นอะไรกับชลดา ไม่ต้องปิดพ่อ ยังไงพ่อก็อนุมัติให้หนูอะคบกับระดาอยู่แล้ว Ya lo Ah. aprobó. เพราะว่า พ่อชอบหนูระดา ชลดา Mm. ชลดา ลุกสิ หรือยังอยากอยู่ต่อ No pudo ni comer, creo. Todo le está saliendo en contra a Alada, ¿eh? บอส บอสฟังฉันก่อนได้ไหมคะ คือฉันก็ไม่ได้อยากออกมากินข้าวนะคะบอส ก็พ่อคุณให้ฉันมากินข้าวเองนะคะ ที่ปฏิเสธได้ยังไงอะนี่คุณบอสกับฉัน Uy. Wow. Esos cruces de miradas tan potentes. Esos choques que nos dan miles de años de vida. Mm. Ahí nos quedamos. Y justo ella. Eso es lo que te iba a decir, justo la que las vio anteriormente. ตัวปัญหาจริงๆเลย พ่อฉันชวนคุณก็จริงอะแต่มันมีวิธีปฏิเสธ คุณกำลังทำให้คนในโรงแรมเข้าใจผิด ฉันสร้างปัญหา นี่คุณอย่ามากล่าวหาฉันนะ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพราะคุณไม่ใช่เหรอ ฉันทำอะไร ก็ถ้าคุณไม่ขังฉันไว้ในห้องจนเช้าเนี่ย พนักงานคนอื่นเขาจะเห็นไหม งั้นคุณก็ไปแก้ข่าว บอกกับทุกคนว่าความจริงมันเป็นยังไง คุณเป็นบอส คุณก็บอกเองสิลูกน้องก็ต้องฟังบอสอยู่แล้วนี่
ก็ถ้าฉันพูด แล้วคุณไม่พูด เรื่องมันจะจบยังไง เรื่องแบบนี้เนี่ยมันต้องพูดตรงกันทั้งสองฝั่ง แล้วก็ปล่อยให้คนคิดแบบนี้แหละ เพราะสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ความจริงอยู่ดี ก็ฉันไม่ได้ชอบคุณชลดา ¿Cómo? Que no le gusta. No. อะไรก็ไม่รู้ บ้าอำนาจสุด อะไรนะ ๆ ตอนแรก ฉันก็มีแผนจะช่วยเรา2 คน แต่พอคุณเป็นแบบนี้ฉันก็ไม่อยากจะช่วยละ ไม่มีอารมณ์จะช่วยจริงๆ เสียเวลาจะคุย ชลดา Se enojó. Yo pensé que le había dicho que le gustaba. No, que no le gustaba. ว่าไง ¿Cómo คุณ se จิ๊บ atreve? คุณลงมารอบอสเล็กค่ะ Ay, no. Long se ha vuelto el estrés en esta serie. Pero la ha orillado a estar juntas también. Eso ha sido bueno. Que tal vez ese sea el plan de Long, ¿eh? ไล่คุณออกจริง La está secuestrando. Como que abusa mucho de su De su poder poder. de jefe, ¿no? De su poder, sí. Bueno, y a la otra no se le dificulta el acceder también. Si eso es lo que quieren. Ujú. ¿A dónde la lleva? Lejos de Long. Eso está claro. Que Long es muy peligrosa, ¿eh? Y es que es policía. Ujú. Anda como investigadora. คุณพาฉันมานี่ทำไมคะเนี่ย ๆ ฉันไม่พาคุณมาฆ่าหมกป่าหรอกนะแค่ในชีวิตฉันก็เสียเวลากับเรื่องไร้สาระมามากพอแล้ว งั้นก็พาฉันกลับสิคะ คิดว่าที่ฉันขับรถมาเนี่ยถ้าคุณมาสั่งฉันเหรอ งั้นฉันกลับเอง คุณจะกลับตอนนี้ไม่ได้ บอสเล็กเป็นคนปากไม่ตรงกับใจใช่ไหมคะ ทำไม ก็ปากบอกไม่ชอบฉันไม่อยากอยู่ใกล้ฉัน แต่เดี๋ยวรั้งเดี๋ยวดึงเดี๋ยวฉุดให้อยู่กัน2 ต่อ 2แบบนี้เนี่ย อยากสยบข่าวลือหรือว่ากระพือข่าวลือกันแน่คะ Parece. ฉันไม่ได้คิดแบบที่คุณคิดสักหน่อย แล้วบอสพาฉันมาที่นี่ทำไมคะ ก็มาสยบข่าวหรือคุณกับฉันไง งั้นก็พูดดีๆกับฉันหน่อยสิคะ มันจะเกินไปแล้วนะชลดา แปลว่าไม่ยอม Uy. ไหนๆบอสใหญ่ก็โอเคกับฉันแล้วเนี่ยทำไมไม่ทำให้ข่าวลือเป็นข่าวจริงหรอคะ ¿Cómo? ¿Cómo? ¡Oh! Oh, pobrecita. ถ้าบอสไม่ยอมพูดดีกับฉันเนี่ยงั้นก็เชิญอยู่กับข่าวลือต่อไปได้เลยค่ะ Se enojó. Pero fue un accidente. No. Sí, lo de los anteojos fue un accidente. Le hizo así, un cabezazo. คุณชลดา No creo que haya sido un accidente. เรามาคุยกันดีๆเถอะค่ะ นี่บอสเล็กยอมพูดดีกับฉันแล้วเหรอคะเนี่ยว้าว บอกวิธีของคุณมาเถอะค่ะ ตายละ บอสเล็กช้าไป2 วินะคะ พอดีว่าฉันเรียกรถแล้วอะค่ะ น่าจะใกล้ถึงแล้วด้วยค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยว คุณยังกลับไม่ได้ ทำไมล่ะคะ หรือว่ากลัวว่าฉันจะกลับไปหาคุณวายโยที่โรงแรมเหรอคะ Sí, en รู้ได้ realidad. ไงว่าลมอยู่ที่โรงแรม ก็คุณวายโยมาหาฉันแบบนั้นเนี่ย ไม่คิดเหรอคะว่าพนักงานในกลุ่มเขาจะคุยกัน คุณนี่มัน ไม่คิดเลยนะคะว่าบอสเล็กจะห่วงน้อง เอ๊ะ หรือว่า ห่วงฉันกันแน่ค่ะ แล้ว Sí. แต่คุณจะคิด
Creo que el hada es muy inteligente, ¿eh? ฉันก็จะจัดการด้วยวิธีของฉัน Pero es que ella está orillando a eso. En realidad eso es lo que quieren. ก็อะไรที่มันเป็นปัญหาในการทำงาน O sea, está creando la situación Sí. para que se dé eso. Ujú. บอสเล็กจะไล่ฉัน Lom ออกเหรอคะ No, Lada. Ah, sí. Y Lon está ayudando. Ujú. ก็ได้ค่ะ แล้วไหนตอนนั้นคุณมาขอโอกาสฉันไง ไม่อยากโดนไล่ออกไม่ใช่เหรอ ก็ตอนนี้ฉันมีทั้งบอสใหญ่แล้วก็คุณวายโย ฉันมั่นใจนะคะว่าถ้าบอสอยากรู้เนี่ย อุ้ เขา ย ไม่ต้องไล่ฉันออกแน่นอน บอกวิธีของคุณมาพูดมาเร็ว Ay, no. บอสไม่ไล่ฉันออกแล้วหรอคะ ๆพูดมา จะให้ Qué sinvergüenza, ¿eh? ก็ต้องพูดดีๆก่อนหรือเปล่าคะ Ya la tiene comiendo de su mano, la ห verdad. น่อยสิคะ Ya la puede Con- amenazar. Con el papá y con Lom. ก็ได้ค่ะ ทางเดียวที่จะจบข่าวลือ ต้องเป็นเรื่องงานเท่านั้นค่ะ เป็นไปไม่ได้ ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะคะ อยู่ๆจะให้ฉันขยับตำแหน่งคุณมาเป็นผู้ช่วยเลยค่ะ คุณพีมเนี่ย คนอื่นเขาจะคิดยังไง ก็คิดว่าคืนนั้นที่เราอยู่ด้วยกันจนถึงตี 3เนี่ย เป็นเพราะเรื่องงานไงคะ คนก็คงจะ Ella lo que quería era estar más cerca de ella, como para agarrar más información. Ujú. แต่ถ้าฉันได้ทำงาน Al final, ese era su plan entonces, Ujú. diciendo como que si había pasado ที่ algo. นี่ไม่เคยมีตำแหน่งนี้ Así sabrán que ese día era por un ascenso o algo así. Por eso inició el rumor. Ujú. Porque de otra forma no podría subir. Todo parte de su plan. Qué feo, qué dolor. บอสเล็กไปไหนคะ Pero creo que se va a arrepentir después. La cosa es que van a sufrir las dos. Ujú. แต่เดี๋ยวอีก 10 นาทีจะมีประชุมนะคะ วันนี้มีประชุมด้วยเหรอ ใช่ค่ะ บอสเป็นคนเรียกฝ่ายการตลาดแล้วก็ฝ่ายประชาสัมพันธ์ มาคุยเรื่องแคมเปญใหม่ของโรงแรม หรือว่าให้ฉันเลื่อนนัดไปก่อนดีไหมคะ ไม่ต้องตามเดิมนี่แหละบอสเล็กโอเคไหมคะ ให้ฉันเลื่อนให้บอสพักก่อนได้นะคะ ฉันไม่เป็นไร Como que ella no se แต่บอส olvida ไม่เค de ย las ตารางงานมา citas. ก่อนเลยนะคะ มีอะไรให้ฉันช่วยบอกได้นะคะ คุณพิมพ์อยากได้ผู้ช่วยเลขาสักคนไหม O sea, fue un plan. ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้สักครู่นะคะ La cosa es que todo está pasando muy rápido, ¿no? Hace poco entró a trabajar. Y las personas van a pensar otra เดี๋ cosa. ยว อือฮึ ระดาทำให้ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะน้องระดา พี่ว่าน้องระดาเนี่ยเพิ่งกินข้าวมาอิ่มใช่ไหม ไปนั่งพักให้สบายก่อนก็ได้ค่ะ ระดาทำได้ค่ะ ไม่เป็นไรจริงๆค่ะน้องระดาถ้าอยากช่วยจริงๆ พี่ว่าอ่ะคอยดูว่ามีลูกค้าเช็คอินทางออนไลน์มาไหม แค่นั้นพอค่ะ ที่เหลือพี่จัดการเอง ไปค่ะ ดีเนาะ สร้างเรื่องจนมีข่าวลือ งานการเลยไม่ต้องทำเลย Habló la de 4 idiomas. Oh. คุณไปกับคุณพรีมได้เลยคุณชุลดา คุณพรีมบอกฉันแล้วว่าต่อไปนี้คุณไม่ได้อยู่แผนกนี้แล้ว แต่ว่าย้ายไปอีกแผนกหนึ่งค่ะ ฮะ ย้าย น้องระดาถูกย้ายไปไหนคะ ตามฉันมาค่ะ ฉันเตรียมที่สำหรับตำแหน่งผู้ช่วยของฉันให้คุณเรียบร้อยแล้ว ผู้ช่วย Ahí se hace la sorprendida. Si eso es lo que querías. ออก Uy.
Es muy inteligente, ¿eh? นี่ คุณวดีค่ะ Sabe mover muy bien sus fichas. ย้ายงานไปช่วยคุณพรีมเหรอคะก็ใช่น่ะสิ คุณพรีมบอกว่าเห็นว่าชลดาเนี่ยทำงานคล่อง พูดได้หลายภาษา แถมยังมีความคิดด้านการจัดการดีด้วย ก็เลยให้ไปช่วยงานมาสักพักหนึ่งแล้วอะที่เห็นว่าออกมาจากห้องประชุมกับบอสเล็กอะก็เป็นเพราะว่าไปทำงานแทนคุณพรีมนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรแบบที่เขาลือกันเลยคุณนุชหายสงสัยแล้วเนาะค่ะหายสงสัยแล้วค่ะ Uy, esa le cae mal, ¿verdad? Es que lo que pasa es que ella sí trabajó un tiempo en hotelería y ella pues solo lo estudió y hizo como pasantías. ที่ทำงานให้ฉันเนี่ย Entonces como que sí, ไม่ sí le ใช่ saca ค่ะ como de onda ที่ que a ทำงาน ella ของ sí ฉัน la promuevan y a กับ ella ห้อง no. ของฉันหน้าห้องบอสเล็กค่ะ Porque la otra ya Claro. tiene más คุณ experiencia พรีม en พา esa ฉันมาตรงนี้ área. ทำไมอะคะ วันนี้คุณชลดาต้องออกไปพบกับคนที่นัดหมายกับบอสเล็กค่ะ Tan rápido. พิมพ์เหรอคะ ไม่ได้ไปด้วยกันเหรอคะ Mm-mm. ถึงคุณจะอยู่ในตำแหน่งผู้ช่วยเลขาของคุณพรีมเนี่ย แต่ว่าคนประเมินงานคือฉัน คุณพรีมเขามีหน้าที่ดูแลเรื่องเอกสาร ส่วนคุณ ตามฉันไปดูงานนอกสถานที่ Ok. Oh, oh. ฉันต้องบอกคุณทุกเรื่องเลยเลยไปขับรถ Como que a Nam le gusta la rapidez, ¿eh? No sabe conducir. Mm. No. Nam tiene muy poca paciencia, ¿eh? A la jefa le tocó conducir. Y llevarla a ella como si fuera la jefa. Exacto. ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากขับค่ะ แต่ทางบ้านฉันเขาไม่ได้สนับสนุนให้ผู้หญิงทำอะไรกับผู้ชายหรอกค่ะ Oh, qué พี่ชายฉันมีร triste. ถก็เลยต้องขับรถไปกันทุกคน ส่วนฉันยังไม่มี ที่บ้านบอกว่าฉันอยากเดินทางก็ Oye, qué Ah. feo. ดึงเข้าดราม่าเฉย ฉันไม่ No อยาก tiene ดัง corazón. แค่อธิบาย ระหว่างทางเนี่ย คุณก็อ่านเอกสารที่คุณพรีมเตรียมไว้ให้ซะ Oh, me da como cosita alada, เราจะ ¿eh? ถึงร้านที่เราจะต้องลงไปคุยงาน คุณก็จำ Ha sufrido ข้อมูลไว้นะ bastante Ujú. por el machismo. หมดนี่เลยเหรอคะเรื่องขนาดนี้จำไม่ทันเนี่ย ก็ถ้าอ่านทุกบรรทัดแบบนั้นเนี่ย วันนี้คุณคงจะจำได้ทั้งหมดอยู่หรอก มาแค่ประเด็นสำคัญก็พอ ฝั่งตัวนี้เราก็จะเซตเป็นสลัดบาร์เนอะแล้วก็อาหารเรียกน้ำย่อยเย็นนะคะ แล้วก็น้ำซอสสลัดนะคะ ส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นอาหารจานหลักไม่ว่าจะเป็นหมูปลาไก่ก็วางไว้ตรงนี้ ในส่วนของโซนตรงเนี้ยจะเป็นมังสวิรัติและเราต้องแยกออกมา มีป้ายชัดเจน มีเครื่องมืออุปกรณ์ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีโซนขนมหวาน เชฟเอ็นเชฟมิชลินสตาร์ที่ออกรายการอาหารต่างชาตินี่คะ กว่าจะจองคิวได้เนี่ย ข้ามปีเลยนะคะบอส ต่อให้เป็นคนใหญ่คนโตเนี่ยก็ต้องรอค่ะ Oh, qué linda. ฉันรู้แล้ว เชฟนัดใครหรือเปล่าครับ อ๋อ โอเค ตามนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเชฟ ขอบคุณนะคะที่เสียสละเวลามาคุยด้วยอะค่ะ ยินดีมากค่ะ อ๋อ นี่คุณชลดาค่ะ ผู้ช่วยเลขาของฉันเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชฟเตรียมโต๊ะไว้ให้คุณอาโปเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียนเชิญเลยไหมคะ จะได้ชิมอาหารที่เชฟทำให้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ชิมอาหารของเชฟด้วยเหรอคะ ใช่ค่ะ ฝีมือเชฟเหรอคะ ใช่ค่ะ Oh, tan preciosa. เรียนเชิญเลยไหม Como คะ una fan. Sí. Oh. เชิญชิมได้เลยค่ะ อืม
ลดา Compórtate. โอ้ค่ะบอส ขอโทษค่ะเชฟ ไม่เป็นไรค่ะ react ของลูกค้าคือความสุขของเชฟค่ะ ถ้าอย่างนั้นขออีกคำหนึ่งนะคะ เชิญเลยค่ะ Uy. Es como su mamá viendo o algo así, ¿no? เชฟคุยกันให้เสร็จก่อนก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เชิญชิมก่อนได้เลยค่ะ จริงๆแล้ว พอจะเราได้นะคะ Soy como toda una niña. Sí. Es muy tierna. หวังว่ารอบนี้เชฟเอียนจะใจอ่อนให้วาทินกรุ๊ปสักทีนะคะ คุณอาโปนี่ไม่เคยท้อเลยนะคะ ถึงแม้จะโดนเชฟปฏิเสธไปตั้งหลายรอบแล้ว ฉันก็จะมาเจรจาจนกว่า เราจะได้ร่วมงานกันนะคะ เชฟก็ชักจะใจอ่อนแล้วนะคะเนี่ย ฉันยังยืนยันคำเดิมนะคะ ว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยไม่มีใครเหมาะสมเท่าเชฟเอียนแล้วล่ะค่ะ โอ้ขอบคุณมากค่ะ เอาเป็นว่าเชิญชิมก่อนดีไหมคะ ขอบคุณค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ บอสเล็กมีโปรเจกต์อะไรกับเชฟเอียนเหรอคะ ฉันก็ให้คุณอ่านเอกสารแล้วไง แต่ในเอกสารไม่เห็นมีอะไรเกี่ยวกับเชฟเอียนเลยนะคะ มีแต่วิธีกำจัดขยะยังไงไม่ให้กระทบสิ่งแวดล้อม ซึ่งอันเนี้ยมันควรจะเป็นพื้นฐานที่ทุกคนควรจะรู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ ไม่เห็นมีอะไรที่จะเป็นความลับของโรงแรมเลย ทำไมอ่ะ คุณอยากรู้ความลับของโรงแรมเหรอ ไม่ใช่ค่ะ ฉันแค่อธิบายเฉยๆอะค่ะ ก็คุณให้ฉันมาเป็นผู้ช่วยของคุณพรีม ถ้าฉันไม่รู้เรื่องงานเลยเนี่ย คนอื่นอาจจะสงสัยได้ว่าฉันไม่ได้มาทำงาน แต่บอสเล็กอยากอยู่ใกล้ฉัน เดี๋ยวก็มีข่าวลืออีกอะค่ะ เคยมีคนติดต่อให้คุณไปที่ลพบุรีไหม ไม่มีนะคะ ไปทำไมอะคะ ก็เผื่อว่าลิงมันจะฟังคุณจะหลับบ้างไง ก็บอสเล็กเป็นคนไม่ค่อยพูดนี่คะส่วนฉันเป็นคนพูดมากก็เหมาะสมกันแล้วนี่คะ ว่าแต่สรุปบอสเล็กมีโปรเจกต์อะไรกับเชฟเอียนเหรอคะ เฮ้ย คุณระวังนะเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะ บอสทำอะไรไหมคะ ขอโทษนะครับ คุณอาโปไม่เป็นไรใช่ไหมครับ Oh, oh. ไม่เป็นไรค่ะ พอดีว่ามีสายเข้าผมก็เลยมัวแต่มองโทรศัพท์ ¿Qué está haciendo ahí? Va a arruinar todo. คุณอาโปกับเพื่อนไม่เป็นไรจริงๆนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ นี่ชลดา ผู้ช่วยเลขาของฉัน เอาแล้วคุณพรีมล่ะครับ ยังอยู่ค่ะ อ๋อคุณอาโปคงงานยุ่งมากเลยต้องมีเลขาเพิ่มสินะครับ ก็เข้าใจได้อยู่ครับ เพราะว่าโรงแรมแล้วก็รีสอร์ทในเครือของวาทินกรุ๊ปเนี่ย ตอนนี้ไม่มีใครสู้ได้เลย ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ นี่ถ้าไม่มีธุระอะไรแล้วเนี่ย ฉันขอตัวก่อนนะคะ นี่คุณอาโปมาทานร้านเชฟเวียนเหรอครับ ผมก็ตั้งใจมา แต่ว่าผู้ช่วยเชฟบอกว่าเชฟเวียนมีแขกคนนั้นเนี่ยคงเป็นคุณอาโปใช่ไหมครับ จริงๆ แล้วฉันนัดเชฟเอียนล่วงหน้าไว้หลายเดือนแล้วล่ะค่ะ ของผมนัดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วเชฟเอียนยังไม่ยอมให้คิวเลยครับ นี่คุณอาโปนัดแค่ไม่กี่เดือนก็ได้เจอตัวแล้วอ่ะ สงสัยผมคงต้องขอคำแนะนำนะครับ ว่าคุณอาโปทำยังไงถึงได้เร็วกว่าคนอื่นเสมอเลย จริงๆ แล้วเนี่ย คุณพิมพัฒน์ทำงานมาก่อนฉันอีกนะคะ ต้องเป็นฉันต่าง Y lo หาก conoce bien, ที่ ¿eh? ต้องขอคำแนะนำจากคุณ Y él ha estado más tiempo en el negocio. ฉันขอตัวก่อนนะคะพอดีมีธุระต่อ เชิญครับดีใจที่ Entonces, ได้เจอ ¿por นะค qué รับ al hotel de él no le va คุณ bien? สุรดา Tiene más experiencia. Sí, pero es que ella es más inteligente Bueno, eso sí. y más guapa. Bueno, eso no tiene nada que ver, pero solo quería decir. Bueno, los dos son guapos, ¿eh? No, el otro no. Gen es lindo. Pero no más que Eva. ใครเตะปลั๊กคุณเหรอ ปลั๊กอะไรคะ ก็ปลั๊กชาร์จแบตที่ปากคุณไงเห็นคุณเงียบมาตั้งแต่ที่ร้านเชฟเอียนแล้วอะ
รือว่ายังตกใจที่รถเกือบชน ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง รถยังไม่ทันชนเลย สมองคุณกระทบกระเทือนแล้วเหรอ โอ้ย ถ้าไม่ได้ห่วงเนี่ยก็แค่บอกว่าไม่ได้ห่วง ยากตรงไหนคะ พูดแบบนี้ได้เนี่ยก็แสดงว่าไม่เป็นอะไร เสียดายแทนคุณพรีมนะ นึกว่าจะไม่มีผู้ช่วยเลขาให้ปวดหัวซะแล้ว otra vez ฉันขอโทษค่ะ บอส เป็นอะไรไหมคะ ไม่มีตาเหรอ ฉันหยุดทำไมคุณไม่หยุดอ่ะ ก็บอสนั่นแหละค่ะที่หยุดเดินแล้วไม่บอก จะมาว่าฉันอีก ฉันแค่นึกได้ จะบอกคุณว่าไม่ต้องตามฉันแล้ว เดี๋ยวฉันจะไปดูงานที่ริมหาด ส่วนคุณเนี่ย ไปบอกคุณพรีมให้เตรียมเอกสารเกี่ยวกับแคมเปญที่เราจะจัดช่วงโลซีซั่นนี้ ค่ะ ตั้งแต่เดือนหน้าจะเป็นช่วงมิดเยียร์โปรโมชั่นเข้าสู่ฤดูฝน นักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติจะบางตาลงมาก พอยอดจองลดลงเนี่ยก็จะส่งผลต่อค่าใช้จ่ายของพนักงานทุกฝ่าย คนทำงานเท่าเดิม แต่ว่าลูกค้าลดลง บอสเซ็กก็เลยทำแคมเปญเพื่อดึงดูดลูกค้า แล้วก็ทำให้ยอดจองห้องเพิ่มใช่ไหมคะ แบบนี้เราสามารถลดค่าห้องได้ไหมคะ มันก็ได้ค่ะ แต่คู่แข่งรายอื่นเขาก็ทำไงคะ ยอดมันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ บอสเล็กก็เลยพยายามดึงตัวเชฟเอียนมาร่วมแคมเปญนี้ เพราะเชฟเอียนเป็นเชฟที่ทั้งเก่งแถมจองคิวยากอีกต่างหาก ถ้าได้ตัวเชฟเอียนมาทำอาหารให้โรงแรมเนี่ย ก็จะกระตุ้นยอดจองเพิ่มใช่ไหมคะ Es muy inteligente, ya sabe todo. ตอนแรกที่บอสเล็กบอกว่าจะให้คุณชลดามาเป็นผู้ช่วยของฉัน บอกตรงๆนะคะ ในหัวมีแต่คำถาม เพราะว่าบอสเล็กเป็นคนที่ไม่ใช่ว่าจะให้ใครมาทำงานใกล้ตัวง่ายๆ แต่ที่ฉันทำได้ Uy. เพราะว่าอาของฉันเป็นเลขาเก่าของบอสใหญ่ บอสใหญ่เลยรับรองให้ แต่ทำไมบอสเล็กถึงให้คุณชลดามาทำง่ายๆ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วล่ะค่ะ เข้าใจว่าอะไรเหรอคะ บอสเล็กน่าจะรู้อะไรเกี่ยวกับคุณชลดามากกว่าฉัน de su potencial. Confía en ella. รู้ว่าอะไรเหรอคะคุณพรี Qué problema. บอสเล็กอาจรู้ว่า คนที่มีความกล้าอย่างคุณชลดาจะมาช่วยอะไรได้ Oh. อย่างน้อยคุณชลดาก็เป็นคนที่กล้าพูดอะไรตรงๆกับบอส ไม่ได้โกหกเพื่อเอาใจ แถมยังเรียนรู้งานไวด้วย เหมือนอยู่กับงานโรงแรมมาก่อนเลย Sí tiene una mentira por ahí. Una gran Oculta mentira. algo. Una ก็ gran ได้เรียนไป mentira. แล้วก็ฝึกงานไปอะค่ะ ก็เลยรู้ระบบของโรงแรมค่อนข้างเร็ว แต่ว่ายังมีอีกเยอะเลยนะคะ ที่คุณพรีมาต้องสอนงั้นเดี๋ยวระดาเอาเอกสารไปทำลายก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวปักมาช่วยค่ะ Se pone más complicada la cosa por acá. Si ella traiciona a Nam, va a ser muy feo. Porque ella ya le dio su confianza. Sí, mucho. Esa es la casa de Nam. Qué bonita. Uy, no.ได้เหมือนเดิมเลย ตกใจหมดเลยฟ้า มาตั้งแต่เมื่อไหร่ มารอพี่ตั้งแต่เย็นแล้ว เผลอหลับไปตั้งหลายงีบ คิดถึงจัง โอ้ ขอก่อนหน่อย คิดถึงมาก อื เลย ม เดี๋ยวไม่ต้องเลย คิดถึงมากเลย ไม่เจอ คิด กัน ถึงอะไรเล่าโทรคุยไปไม่กี่วันนี้ ขอก่อนอีกนิดขอก่อนอีกนิด ผา
ทำดีๆคุณโทรคุยไปไม่กี่วันเองแต่มาคิดถึงเลยเหรอ ก็โทรคุยมันไม่ได้ฟิลอะแล้วพี่น้ำก็ไม่มีเวลาให้ฟ้าด้วย แม่เริ่มบ่นแล้วเนี่ย ไว้พี่ว่างพี่จะเฟซไทม์หาแม่นะ แล้วนี่มาทำอะไรที่ไทยอะทำข่าวเหรอ ก็ไม่เชิงค่ะ ยังไม่มีหัวข้อที่น่าสนใจอะ Al principio nosotros pensábamos que ella era su hermana, pero en los comentarios nos dijeron de que no es su hermana, sino que es como alguien muy cercana a ella, es. ¿Tu prima? ข่าวมีแฟนแล้วเหรอ No sé si sea su prima, pero es como amiga, ¿no? Cercana y que le llama mamá a la mamá de ella, pero es como porque es muy cercana. Sí, como que visita a la mamá y al papá. Incluso dice mi futura cuñada. อุ๊ย คุณชลดา Uy, y ella es periodista. คุณชลดาที่แปลว่าลูกคลื่น Oh, อโป oh. ที่แปลว่าน้ำ แล้วแบบนี้จะไม่ใช่เนื้อคู่กันได้ยังไงอะ De ahí sale el concepto de agua. Olas y agua. Ujú. ไหนจะเรื่องไอ้ลม De hecho, todos los nombres tienen que ver con el อ๋ elemento อด้วย Ujú. de cada serie, sí. ยิ้มเลย คุณชลดาไม่ใช่คนแรกที่เข้ามาในชีวิตพี่นะ ก็พี่ไม่เคยพูดถึงผู้หญิงคนไหนแบบนี้เลย ป้า สงสัยคลื่นลูกนี้กำลังจะทำให้พี่น้ำที่นิ่งเป็นน้ำแข็งของฟ้าเนี่ยสะเทือนแล้วมั้ง Le gusta molestarla, ¿eh? ไม่เป็นไรค่ะ ฟ้าไปคุยกับพ่อพี่ก็ได้ Incluso decían que ella lo quiere al papá como si fuera un tío. Mm. คุณลุงค่ะ Ah, viven en la misma casa. น้ำก็พูดถึงหนูระดาว่าไงบ้าง ปากก็บอกว่าไม่แต่ก็บอก ¡Ay, la mandó! แบบนี้แสดงว่ามีหวังใช่ไหม ฟ้าให้ 80% เลยค่ะคุณลุง โอเค คุณลุงคะ คุณลุงรู้ไหมคะว่าคุณชลดาว่าที่พี่สะพ้ายเราเนี่ยนามสกุลอะไร ทำไมเหรอ ก็นิสัยอยากรู้อยากเห็นของฟ้าแหละค่ะ ถ้าฟ้าถามพี่น้ำอ่ะ พี่น้ำไม่ยอมบอกแน่เลย ฟ้าก็เลยขอแอบใช้ช่องทางการเป็นนักข่าวทำความรู้จักคุณชลดา Uy, qué problema. Ujú. Pero lo bueno es que ella no tiene el apellido de su familia. Del papá, Ujú. sino de la mamá, como si Ujú. fuera su mamá soltera. Pero si ella la sigue, se puede dar cuenta dónde vive. Yo no sé si vive cerca de ellos. No, ahorita está viviendo ahí como en un hotel. Ah, bueno. Eso es- Acuérdate que le pagó un apartamento. Solo si va a visitar al papá. วรดาได้เป็นผู้ช่วยเลขาของคุณอโปแล้วอะ ระดาเพิ่งได้เรื่องขั้นเป็นวันแรกเองอะอีกอย่างนะระดาก็ไม่คิดว่าจะได้เจอเฮียพร้อมคุณอาโปด้วย เฮียขอโทษ เฮียแค่แวะไปหาเชฟเอียนอะแต่เฮียดีใจนะ ที่ระดาเข้าถึงตัวคุณอโปได้เร็วขนาดเนี้ย จะได้ช่วยเฮียสืบหาข้อมูลได้มากขึ้น ตกลงแล้ววาทินกรุ๊ปได้ตัวเชฟเอียนไปไหม แล้วคุณอโปตัวเชฟเอียนไปทำโปรเจกต์อะไร No se lo digas, no traiciones. ฉันคิดถึงแก ฉันไม่คิดถึงแก Oh. ฉันอยากคุยกับแกนะ ฉันไม่อยากคุยกับแกเว้ย ฉันมีเรื่องเฮียพัดเล่าให้ฟังด้วย ฉันไม่อยากฟัง ¿Por qué está enojada? แกไม่ตอบแสดงว่ายังโกรธฉัน งั้นฉันไปเล่าให้คนอื่นฟังก็ได้ ฉันจะไม่รบกวนแกอีกแล้วแต่ว่า มาวว่าเลย แกเป็นคนส่งข้อความหาฉันเองนะเว้ย La convenció al final. No pudo evitarlo. ไม่หายแต่รำคาญ ถ้าไม่โทรคุยแบบ ¿Pero qué fue lo que le ฉัน hizo? ไม่หยุดดิ Pregunta. เป็นไง
ไปปลอมตัวเป็นพนักงานโรงแรม Vamos a ver แข่งได้ข่าวอะไรให้เฮียพัดบ้างไหมล่ะ มีคุณอโปดึงตัวเชฟเอียนมาร่วมแคมเปญกับโรงแรมอะแต่ฉันไม่ได้บอกเฮีย เอ้า No se lo dijo. แล้วทำไมแกไม่บ Qué อก bien อะ แล้วคุณอโปตัวเชฟเอียนไปทำโปรเจกต์อะไร ระดาไม่รู้จริงๆเฮีย แต่ว่าระดาไปร้านเชฟเอียนกับคุณอโปอ่ะระดาจะไม่ได้ข้อมูลอะไรมาเลยเหรอ ก็อย่างที่บอกไปอะเฮียระดาเพิ่งทำงานวันแรก คุณอโปก็คงยังไม่ได้เชื่อใจระดามากขนาดนั้นหรอกระดาไม่มีข้อมูลอะไรให้เฮียหรอก ระดารู้ใช่ไหมว่าระดาเป็นความหวังของเฮีย ถ้าโรงแรมของเฮียรอดระดาไม่ได้ช่วยแค่เฮียนะ แต่ระดายังช่วยวชรากรุ๊ปเอาไว้ด้วย แล้วป้าก็จะมองระดาเปลี่ยนไป Sería salvar también al นอกจาก papá. เฮียจะไม่เหลือเครดิตในสายตาป้าแล้วอะระดาก็จะเป็นแค่ลูกสาวที่ป้ามองเป็นสิ่งของแลกเปลี่ยนเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจก็แค่นั้นน่ะระดาเข้าใจที่เฮียพูดใช่ไหม ฉันไม่เคยลืมนะเนตว่าฉันเข้าวาชิงกรุ๊ปเพราะอะไรอะ แล้วทำไมแกไม่บอกเรื่องเชฟเอียนกับเฮียแกวะ ก็วิธีที่คุณอโปได้ตัวเชฟเอียนมามันไม่ได้สกปรกไงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่วาทินกรุ๊ปแข่งกับวชรากรุ๊ปด้วยวิธีสกปรกเนี่ยฉันจะบอกเฮียทุกอย่างเลย ฉันเห็นด้วยนะเว้ยที่แกคิดแบบนั้นอะอย่างน้อยๆมันก็เป็นการเล่นเกมแบบแฟร์ๆอะ Ah, sí. Entonces quiere decir que por eso no se enojó con ella, porque ella se metió al hotel de Nam a investigar y eso a ella le pareció ถ injusto อยเหรอ a la amiga. กว่าจะทำให้คนที่ไม่สนใจโลกอย่างคุณอโปหันมาจำชื่อแล้วก็สนใจฉันได้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะเนตฉันถอยไม่ได้อะฉันต้องเดินหน้าต่อทำให้คุณอโปเชื่อใจฉันให้ได้ฉันจะต้องหาข้อมูลของวาชินกรุ๊ปให้ได้มากกว่านี้ Pero solamente si hace cosas sucias es que la va a exponer. Y yo creo que ella no hace nada sucio. Más bien es su familia. แต่มันก็ยังมีอย่างอื่นนะที่เสี่ยงมาก No, o sea, la jefa no hace nada No, sucio, no, no. entonces no le va a encontrar nada. No, digo, tal vez los que juegan sucio es su hermano y su papá. Ajá. แกฟังฉันนะเว้ย Porque como que ellos se ven แก así. กำลังเล่นกับความรู้สึกของคนอยู่ แกเอาตัวลงไปเล่นแล้ว อย่าเผลอเอาใจลงไปเล่นด้วยแล้วกัน นี่ El que juega con fuego se รั quema. กคุณอโปงั้น Pero เหรอ aquí es con agua. ปั่น Se ahoga. ได้เลยฉันชนะแน่นอน เอ้ยเนตมีคนโทรมาเดี๋ยวโทรกลับนะ La cosa es que ella ya está cayendo, ส ¿eh? วัสดีค่ะใครคะ En su propio juego. ฉันเอง บอสเล็ก นี่คุณมีเบอร์ฉันได้ไงอะ Es la jefa. ทุกคนก็มีเบอร์พนักงานทุกคนแหละ คุณเป็นผู้ช่วยเลยค่ะคุณพีมฉันคงหาไม่ยากหรอกมั้ง Exacto. ¿Qué pregunta? ลืมไปว่าฉันมีเจ้านายที่ IQ สูง Ujú. ทราบว่าโทรมาตอนนี้จะสั่งงานเหรอคะ กินยาหรือยัง คะ ก็เห็นคุณพีมบอกว่าคุณตากฝนกลับบ้านน่ะ Oh, se preocupa por ella. กินยาด้วยนะ อย่าเข้าใจผิดว่าฉันเป็นห่วงคุณละฉันไม่ได้เป็นห่วงคุณ ฉันเป็นห่วงตัวเอง ไม่อยากทำงานกับคนป่วย เดี๋ยว Ni ella se lo ฉันจะ cree. ด้วยแล้วมันจะแย่แค่นี้นะ Ajá, ni se lo cree ella misma. Pero algo que pudo ser tan tierno y dulce, ella lo arruina. No, porque es que ella es dura, entonces Sí. no quiere verse débil, que está cayendo. La otra dice, ¿será que estoy enferma? Ahora la van a despedir porque se enferme.
está ilusionando. ¡Oh, por Dios! Yo pensé que íbamos a tener más. Se nos pasa así de rápido.ฉันกำลังมาดูว่าวาทินกรุ๊ปแอบตกติดอะไรหรือเปล่า นี่แกไม่กลัวใครจับได้หรือไงวะ อุ้ย ทำอะไร ฉันกำลังดูอาหารซิกเนเจอร์ของเชฟเอียนที่จะใช้เปิดตัวในแคมเปญ ทำให้เชฟเอียนกับวาทินกรุ๊ปร่วมงานกันไม่ได้อีก แล้วโยนความผิดทั้งหมดไปให้พวกวาทินกรุ๊ป วาทินกรุ๊ป อ้อย มัน เนาะ ไม่ได้เกิดจากคนใดคนหนึ่ง แต่มันเกิดจากทุกๆฝ่าย หนึ่งในนั้นมันมีคุณด้วยนะชลดา ฉันจะทำให้บอสเล็กเนี่ยชมว่าฉันเก่งออกมาจากปากให้ได้ เอาสิ ฉันจะคอยดู Bueno, en este capítulo pudimos ver que Lom sigue todavía de posesiva con Lada y Nam se la escondió. No entendí por qué se la escondió, pero se la llevó. ¿Sí viste eso? ¿Cómo que no entendiste por qué? Porque lo manda como una leona. Pero O sea, se supone que Nam no siente nada por Lada. No, pero ahorita ella no sabe que sí siente, o sea, sí siente. Pero también es que cuando ya sale la competencia de Lom y Lom es todas mías, o sea, a Nam le gusta, o sea, sí le gustó, le gusta como que el hada se le imponga, o sea, que ella es directa y no se deja y todo eso, eso le encanta a Nam, a pesar de que Nam es así también, pero se baja, o sea, cuando es la hada. Entonces por eso fue que se la escondió. Bueno, sí, eso sí es cierto. Y Lom sigue siendo el estrés del segundo capítulo. Ahora dan la vuelta en este capítulo de que ya podemos ver que ella es muy inteligente, Lada. Está logrando muchas cosas en el hotel de Nam y ya logró su confianza. Y eso es un poco triste y como que también deja mucho que pensar que si ella la traiciona, esto va a doler muy feo. Sí, aquí es donde el juego comienza a ponerse rudo y complicado porque ella está mezclando sentimientos de otra persona porque está tratando de enamorarla a Nam y ella también podría caer en esto también porque a veces como que se ve que también no es solo un plan de ella. Entonces ahí es el problema. Es que la está seduciendo, pero no se da cuenta que ella se está enamorando de la forma de ser de Nam. Sí, de que es así imponente. Es imponente, pero también es como muy dama, ¿sabes? Como que le da su lugar, le ha dicho que es inteligente. Y yo, si fuera Lada, no le daba información a mi familia. Sí, porque al final nunca la apreciaron. O sea, nunca la han apreciado, primero por ser mujer, son súper machistas, el papá principalmente. Entonces, ¿para qué le vas a dar información a alguien que no te aprecia? Nunca, ha estado siempre por debajo, incluso ni les da su apellido. Y según la ayuda que le daría al hermano de que él tuviera éxito con el hotel, es de que él le va a conceder que va a trabajar en su hotel, pero de qué, quién sabe. Tampoco es como que ella vaya a heredar un hotel y lo pueda como manejar ella misma. Simplemente siempre va a estar a la sombra del hermano. Que supuestamente es de que el papá vea que ella fue la que ayudó al hotel y entonces la reconozcan por sus habilidades y no solo la vean como algo de intercambio, fue lo que dijo el hermano, sino que la vean como así. Pero yo siento a veces que incluso si el hermano tiene éxito, yo no sé por qué siento de que no le daría crédito a ella. Vieras que yo también estoy pensando eso de que lo veo y digo, como que en el anterior capítulo lo hacía yo un poco más bueno, pero en este, no sé, lo noté diferente. Ella se ve como intenso, ¿verdad? Como de ya dame la información. Entonces sí, yo mejor preferiría que ella se quede ahí con Nam, le diga la verdad y trabaje con ella. No sé, es mi pensar. Bueno, personitas diversas, cuéntenos qué tal les pareció a ustedes este capítulo 2 de Agua. Ya la historia se va contando sola también, entonces cuéntenos qué tal les pareció a ustedes. Lo pueden dejar acá abajo en los comentarios y los vamos a estar leyendo. Y si les gustó esta reacción, nos ayudarían mucho si comparten este video, se suscriben y dan like. Sí, también recuerden tocar a la campanita para que YouTube les notifique cuando subamos el próximo episodio. Y por aquí les estaremos dejando la reacción al capítulo anterior. Sí, vayan a ver la reacción al capítulo 1, estuvo muy bueno este inicio y nos vemos en el próximo video. ¡Adiós!